สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตักจะมารีวิวนิยายวายเรื่องเหตุผลของโอเมก้าลูก3นะคะของนักเขียนซีรีส์17เรื่องนี้นะคะก็คือซื้อมานะคะเพราะว่าหลังจากที่ไปอ่านเรื่องสามีที่ดีคือสามีใหม่แล้วนะคะก็คืออยากจะรู้ว่าแบบแพทนะคะพอไปอยู่ในโลกใหม่นะคะแพทจะแบบเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะยังไงนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดตามฟังเรื่องคร่าวๆได้ดังนี้นายเอกของเรานะคะก็คือชื่อว่าแพทนะคะเขาเป็นมนุษย์ปี 2021 นะคะแต่ตื่นขึ้นมาในโลกใหม่นะคะในร่างของโอเมก้านะคะที่มีชื่อว่าพวัตพอแพทนะคะตื่นขึ้นมาในร่างใหม่นะคะแล้วก็อยู่ๆเจอเด็ก3คนนะคะมาเรียกเขาว่าแม่นะคะแพทก็คือแบบงงมากนอกจากนั้นนะคะแพทก็คือตื่นขึ้นมาเจอชายแปลกหน้าที่ชื่อว่าดารันนะคะมาอ้างว่าเป็นสามีของตัวเองนะคะแพทก็คืองงเข้าไปอีกนะคะพระเอกของเรานะคะก็คือมีชื่อว่าดารันนะคะโดยดารันนะคะก็คือเป็นอัลฟานะคะแล้วก็เป็นสามีของพวัตพอตื่นขึ้นมานะคะเห็นพวัตจำอะไรไม่ได้เลยนะคะดารันก็เรียกหมอมาเช็คร่างกายของพวัตนะคะแล้วหมอก็ลงความเห็นว่าพวัตนะคะเกิดภาวะเครียดนะคะเลยทำให้พวัตเนี่ยลืมนะคะเรื่องราวต่างๆในอดีตพระเอกนะคะไม่เชื่อนะคะแล้วเขาก็บอกว่าพวัตเนี่ยนะคะเสแสร้งแกล้งทำเป็นจำไม่ได้ตอนตื่นขึ้นมาในโลกใหม่วันแรกๆนะคะแพทก็คิดว่าเขาคงฝันไปนะคะแต่หลายๆวันต่อมานะคะแพทก็เริ่มรู้แล้วนะคะว่าอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะคะทุกอย่างในโลกใหม่นะคะก็คือไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะคะแพทนะคะดีใจมากที่อยู่ๆนะคะเขาตื่นมาแล้วเขาก็มีโอกาสได้เลี้ยงเด็กถึง3คนนะคะในโลกเก่านะคะแพทก็คือแบบรักเด็กมากชอบเด็กมากนะคะแต่เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ชายที่รักกับผู้ชายนะคะดังนั้นเนี่ยแพทก็เลยไม่เคยคิดนะคะว่าเขาเนี่ยจะมีลูกเป็นของตนเองแพทนะคะก็คือชอบเวลาที่ตัวเองเนี่ยอยู่กับเด็กๆนะคะแล้วเขาก็จะอ่อนโยนกับเด็กๆมากการมาอยู่ในร่างของพวัตนะคะก็ทำให้แพทรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวัตหลายๆอย่างนะคะแพทนะคะรู้มาว่าการแต่งงานระหว่างดารันนะคะกับพวัตเนี่ยเป็นการแต่งงานเพื่อธุรกิจแต่ว่าจริงๆแล้วตอนสมัยก่อนนะคะก็คือว่าดารันเนี่ยก็ยังเอ็นดูพวัตอยู่มากนะคะแล้วก็พวัตเนี่ยก็คือแอบชอบดารันแต่เนื่องจากเรื่องของน้องสาวของพวัตนะคะรวมถึงความรักฝังใจของดารันในครั้งก่อนนะคะเลยทำให้สุดท้ายเนี่ยการแต่งงานของคนทั้งคู่นะคะก็มีปัญหาและในการแต่งงานปีที่2นะคะคนทั้งคู่ก็คือแบบมีปากมีเสียงกันบ่อยขึ้นนะคะจนสุดท้ายเนี่ยพวัตเนี่ยก็เตรียมตัวนะคะที่จะหย่าจากดารันหลังจากที่พวัตนะคะตื่นขึ้นมาแล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยนะคะดารันนะคะก็คือสังเกตได้ว่าพวัตเนี่ยนะคะคือเปลี่ยนไปมากพวัตนะคะคือดูอ่อนโยนมากดูรักเด็กมากนะคะแล้วพวัตก็ไม่ชวนเขาทะเลาะอีกพวัตนะคะในอดีตเคยมองดารันด้วยสายตาทั้งรักทั้งเกลียดนะคะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้นะคะสายตาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาจำอะไรเรื่องราวต่างๆในอดีตไม่ได้เลยพอเห็นพวัตเปลี่ยนไปมากนะคะดารันก็รู้สึกสับสนนะคะเขาไม่แน่ใจว่าเขากำลังรู้สึกยังไงกับพวัตกันแน่ตกดึกคืนหนึ่งนะคะแพทก็นอนหลับแล้วก็ฝันไปนะคะเขานะคะไปเห็นพวัตนะคะอยู่ในร่างของตัวเองนะคะในโลกปี 2021 นะคะและนั่นก็ทำให้แพทนะคะคิดถึงโลกเก่ามากเขาคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะคะคิดถึงทุกคนในโลกปี 2021 แพทนะคะตื่นขึ้นมาก็คือร้องไห้อย่างหนักนะคะดารันเห็นอย่างนั้นนะคะก็คือแบบสงสารแพทนะคะก็เลยเข้าไปกอดปลอบนายเอกและนั่นนะคะก็คือเป็นแบบครั้งแรกที่ดารันนะคะได้มีโอกาสกอดพวัตนะคะจนนอนหลับไปจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์นะคะเกิดขึ้นในวันหนึ่งนะคะอยู่ๆนะคะก็คือว่าดารันเนี่ยได้กลิ่นของแพทนะคะก็เลยมาหานายเอกที่บ้านเล็กพอนะคะแพทเห็นดารันนะคะก็คือไม่อยากมีปากมีเสียงนะคะแพทเนี่ยต้องการหาความสงบสุขพระเอกนะคะก็เลยยื่นข้อเสนอให้นะคะว่าให้นายเอกนะคะย้ายเข้าไปอยู่กับตัวเองนะคะที่บ้านใหญ่เ
พื่อแลกกับความสงบสุขแพทนะคะก็คือแบบตอบตกลงนะคะแล้วเขาก็แบบย้ายตัวเองนะคะเข้าไปนอนกับพระเอกนะคะที่บ้านใหญ่แล้วหลังจากนั้นนะคะความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ภวัตตื่นขึ้นมานะคะแล้วบอกว่าตัวเองไม่ใช่ภวัตนะคะแต่เป็นผู้ชายที่ชื่อว่าแพทนะคะพระเอกก็คือสั่งให้ลูกน้องนะคะสืบหาความจริงนะคะจนวันหนึ่งนะคะลูกน้องของพระเอกก็มาบอกว่านะคะว่าเรื่องที่แพทพูดเป็นเรื่องจริงนะคะแพทเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงในโลกเก่านะคะในปี 2021 ดารันนะคะได้ฟังแล้วก็แบบแทบจะไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้จริงๆเวลานะคะก็ผ่านไปเรื่อยๆนะคะแพทก็สังเกตเห็นว่าดารันนะคะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะคะเขาก็คืออ่อนโยนขึ้นมากเขานะคะทำตัวกับแพทแบบดีมากนะคะแต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเวลาที่แพทนะคะต้องการพูดถึงเรื่องคนรักเก่าของดารันนะคะดารันก็คือจะปฏิเสธตกดึกคืนวันหนึ่งนะคะแพทก็คือเข้าไปห้องของพระเอกนะคะแล้วก็บังเอิญไปเห็นรูปของคนรักเก่าพระเอกแพทนะคะก็เลยหยิบขึ้นมาดูนะคะเพื่อที่จะอ่านข้อความหลังภาพดารันนะคะเดินเข้ามาพอดีนะคะพอเห็นแพทนะคะแบบไปแตะต้องรูปของแฟนเก่านะคะก็แบบโกรธมากดารันนะคะก็เลยเข้าไปแบบพูดตะคอกใส่แพทนะคะแล้วก็บอกให้แพทว่าไม่ให้แพทเนี่ยไปแตะต้องรูปของแฟนเก่าหลังจากนั้นคนทั้งคู่ก็เริ่มมีปากมีเสียงกันนะคะแล้วพระเอกนะคะก็คือเผลอเข้าไปผลักแพทเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็คือแบบทำให้แพทเสียใจนะคะเขาก็คือเริ่มเข้าใจความรู้สึกของภวัตมากขึ้นนะคะว่าตอนที่ภวัตอยู่กับดารันนะคะภวัตเนี่ยมีความรู้สึกยังไงเหตุการณ์วันนั้นนะคะทำให้แพทเนี่ยหันกลับมามองความสัมพันธ์ระหว่างเขากับดารันนะคะแล้วแพทก็รู้สึกว่าเขานะคะอาจจะแบบเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับดารันไปแล้วนะคะเพราะว่าที่โลกใหม่นี้นะคะแพทก็คือโดดเดี่ยวนะคะดังนั้นนะคะพอมีดารันเป็นที่พักพิงนะคะแพทก็เลยเผลอใจนะคะแอบชอบดารันเข้าให้แล้วแต่แพทนะคะก็รู้สึกว่าดารันเนี่ยยังรักแฟนเก่ายังยึดติดกับความรักครั้งเก่านะคะดังนั้นเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาจะอยู่กับคนที่ยังมีความรักครั้งเก่าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีคนทั้งคู่นะคะไม่มีโอกาสพูดคุยกันเลยนะคะเป็นเวลาทั้งหมด2 อาทิตย์และในวันหนึ่งนะคะแพทก็ตัดสินใจนะคะมาบอกกับดารันว่าเขานะคะจะหย่ากับดารันเพราะว่านะคะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ภวัตนะคะและ2ก็คือว่าเขาอยากที่จะให้ดารันนะคะสามารถที่จะแบบ move on จากเรื่องเก่าๆได้นะคะเขาไม่อยากให้พระเอกเนี่ยยึดติดอยู่กับความหลังครั้งเก่าเวลาผ่านไปรวดเร็วนะคะพระเอกเนี่ยก็คือไม่สบายนะคะก็เลยต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลาทั้งหมด1 เดือนดารันนะคะไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับแพทเหมือนเคยส่วนทางด้านของแพทนะคะแพทก็คือเริ่มนะคะที่จะไปทำงานใหม่ที่ศูนย์วิจัยของพระเอกโดยดารันนะคะเป็นคนเสนองานที่ศูนย์วิจัยของตัวเองให้กับแพทนะคะเพราะว่าแพทเนี่ยบอกเขาว่าเขาต้องการที่จะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อที่ว่าหลังจากที่เขาเนี่ยหย่ากับดารันแล้วเขาเนี่ยจะสามารถมีเงินนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองได้พอแพทนะคะได้มีโอกาสเข้าไปทำงานนะคะแพทก็รู้สึกดีมากนะคะเพราะว่าคนที่ทำงานนะคะมองเห็นเขานะคะมองเห็นแพทนะคะไม่ใช่ภวัตดังนั้นนะคะแพทก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้หลังจากที่ดารันนะคะคือรักษาตัวจนอาการดีขึ้นนะคะเขาก็กลับไปทำงานนะคะแล้วเขาก็เจอกับแพทที่ศูนย์วิจัยถึงแม้ว่าแพทนะคะจะยังเข้ามาคุยกับเขาเหมือนเดิมนะคะแต่ดารันก็รู้สึกได้ว่าแพทน่ะเปลี่ยนไปเขารู้สึกว่าแพทเนี่ยค่อยๆห่างออกไปจากเขาและดารันนะคะก็คือรู้สึกเสียใจมากดารันนะคะหันกลับมามองตัวเองนะคะแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเขานะคะแบบไม่ได้เป็นพ่อที่ดีของเด็กๆนะคะเพราะเขาไม่เคยมีเวลาให้ลูกเขานะคะก็ไม่ได้ทำตัวเป็นสามีที่ดีค่ะเหมือนที่เคยได้ให้สัญญาไว้เพราะเขานะคะเอาแต่ยึดติดกับความรักครั้งเก่ามาโดยตลอดดารันนะคะเริ่มรู้ตัวว่าเขาไม่ต้องการสูญเสียแพทไปนะคะเขาไม่ต้องการที่จะหย่าขาดกับแพทเขานะคะก็เลยพยายามเข้าหาแพทมากขึ้นนะคะ
มาหาแพททุกวันที่บ้านเล็กนะคะมาขอกินข้าวด้วยนะคะแล้วก็มาขอนอนที่บ้านเล็กกับแพทวันหนึ่งนะคะดารันเนี่ยก็ได้มารู้ว่าแพทเนี่ยนะคะแอบร้องไห้คนเดียวดารันนะคะก็คือเป็นห่วงแพทนะคะก็เลยถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้นนะคะความรู้สึกต่างๆนานานะคะที่แพทเนี่ยกักเก็บไว้นะคะก็แบบพลั่งพลูออกมานะคะแพทนะคะก็เลยบอกไปว่าเขานะคะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะคะเขาเหนื่อยนะคะกับการที่เขาต้องมาเป็นพวัตในโลกนี้เขาเหนื่อยนะคะที่จะต้องมาปรับตัวอยู่ในโลกใหม่นะคะแล้วก็ต้องมาปรับตัวกับที่ทำงานทุกอย่างนะคะทำให้แพทเนี่ยรู้สึกท้อนะคะแล้วแพทก็คือแบบร้องไห้พอดารันนะคะเห็นแพทแบบร้องไห้หนักมากนะคะเขาก็รู้สึกแบบสะเทือนใจมากดารันนะคะก็เลยแบบดึงแพทเข้ามาก่อนนะคะแล้วดารันก็กล่าวขอโทษแพทไปนะคะว่าเขานะคะขอโทษสำหรับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะขอโทษที่เขาเนี่ยยึดติดกับความหลังนะคะจนทำให้แพทเนี่ยเสียใจดารันนะคะก็กล่าวไปอีกว่าเขานะคะพยายามเข้าหาแพทเพราะเขาไม่ต้องการสูญเสียแพทไปแต่ถ้าการที่แพทเนี่ยมาอยู่กับเขาแล้วทำให้แพทเสียใจนะคะดารันก็ยินดีนะคะที่จะหย่ากับแพทดารันนะคะตอบตกลงนะคะว่าเขาจะหย่ากับแพทนะคะเขาจะขอทำทุกอย่างนะคะเพื่อให้แพทมีความสุขเหมือนเดิมนะคะให้แพทมีรอยยิ้มนะคะบนใบหน้าเหมือนเดิมนอกจากนั้นนะคะดารันก็คือยังบอกแพทไปอีกว่าเขารู้แล้วนะคะว่าแพทไม่ใช่ภวัตและเขาก็ต้องยอมรับจริงๆว่าแพทเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกับภวัตเลยหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็คือเปิดใจคุยกันแล้วความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะก็ค่อยๆดีขึ้นจนสุดท้ายนะคะวันที่ทั้งคู่รอคอยก็มาถึงนะคะทั้งคู่เนี่ยก็คืออย่าขาดจากกันเพื่อเริ่มต้นใหม่ดารันนะคะเป็นคนที่เข้าไปช่วยหาบ้านใหม่ให้แพทนะคะหลังจากที่อย่าขาดจากกันนะคะดารันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคนทั้งคู่ดารันก็คือมาหาแพทเกือบทุกวันนะคะพาลูกมาหาแพทมากินข้าวกับแพทนะคะแล้วก็แบบมาขอนอนนะคะที่แบบบ้านแพทวันหนึ่งนะคะดารันก็สารภาพความรู้สึกที่ตัวเองมีนะคะให้แพทฟังนะคะเขาก็บอกแพทไปว่านะคะเขารักแพทตกดึกคืนหนึ่งนะคะดารันก็มาหาแพทนะคะพร้อมกับดอกไม้นะคะแล้วเขาก็ถามไปว่าตอนนี้เนี่ยแพทมีความสุขดีไหมนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้แพทเนี่ยจากไปไหนแพทนะคะก็คือให้คำตอบของคำถามของดารันนะคะโดยตรงเข้าไปนะคะหอมแก้มดารันเบาๆและนั่นนะคะก็เป็นแบบฉากจบของตอนหลักนะคะตอนเราอ่านเราก็แบบเฮ้ยจบแบบนี้เลยเหรอแบบเฮ้ยยังขอเสพความหวานมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะดังนั้นนะคะคือแบบถ้าอยากเสพความหวานของคนทั้งคู่มากกว่านี้นะคะก็คือต้องแบบอ่านตอนพิเศษโดยเนื้อหาตอนพิเศษนะคะก็จะมีราวๆว่าหลังจากที่อยากขาดจากกันนะคะพระเอกก็คือตามจีบนายเอกมาเรื่อยๆนะคะเป็นเวลาทั้งหมด1 ปีนะคะพระเอกก็คือมาหานายเอกทุกวันนะคะมาขอนอนที่ห้องนายเอกบ้างนะคะแล้วก็พระเอกเนี่ยพยายามทำตัวเป็นคุณพ่อที่ดีนะคะตามที่เคยได้ให้สัญญาไว้วันหนึ่งนะคะดารันก็มีโอกาสชวนแพทนะคะไปเที่ยวทะเลวันนั้นนะคะดารันก็ตัดสินใจบอกรักแพทอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเขาก็ขอแพทแต่งงานหลังจากที่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลาทั้งหมด1 ปีในที่สุดนะคะแพทก็ตอบตกลงคนทั้งคู่นะคะก็คือแบบตัดสินใจผูกพันธะกันนะคะแล้วก็แต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและนั่นนะคะก็เป็นเรื่องย่อคร่าวๆนะคะของเรื่องเหตุผลของโอเมก้าลูก3นะคะโดยนักเขียนซีเรส17ต้องบอกเลยนะคะว่าเฮ้ยตาก็ชอบเรื่องนี้มากนะคะชอบตรงที่ว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีปมดราม่านิดๆนะคะมันมีปมที่ตัวของพระเอกนะคะชอบที่สุดท้ายนะคะก็คือว่าพระเอกเนี่ยสามารถที่จะแบบ move on นะคะจากความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คืออยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองไปติดตามอ่านกันนะคะยังไงนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย